ำนี้ดีพอดแคสต์เอพิโซดนี้ได้รับการสนับสนุนจาก British Council Thailand This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงประเทศหนึ่งที่ติดอันดับจุดหมายปลายทางที่คนไทยอยากไปเรียนต่อมากที่สุดซึ่งต้องพ่วงท้ายไปด้วยว่าอยากไปเรียนบวกอยากไปใช้ชีวิตนะครับก็คือประเทศอังกฤษครับพูดถึงอังกฤษแล้วเนี่ยนะผมทำรายการ We Need to Talk มาก่อนผมรู้ดีเลยนะฮะ1เอพิโซดไหนเกสพูด British English เนี่ยโอ้โหเรตติ้งทะยานเวอร์นะครับเพราะว่าคนชอบฟังอังกฤษสำเนียง British นะครับ 2. ถ้าเกิดมีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาการใช้ชีวิตวัฒนธรรมอังกฤษเนี่ยเรตติ้งก็พุ่งอีกนะฮะซึ่งครั้งนี้เราจะมาจกศัพท์ไอติมกันก่อนครับ EP ของไอติมเนี่ยคนก็ฟังเยอะมากๆเลยนะครับและภาษาอังกฤษสำเนียง British ของไอติมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเขาพูดได้เป็นธรรมชาติแล้วก็คล่องมากๆเลยนะครับบวกกับเรื่องของความคิดความอ่านทัศนคติต่างๆที่น่าสนใจแล้วเนี่ยต้องรีบเอามาจกศัพท์กันก่อนเลยนะฮะแถมไอติมเล่าเรื่องไปเรียนอังกฤษได้สนุกมากๆด้วยโดยเฉพาะใครเคยได้ยินชื่อเสียงของ2สถาบันนี้ซึ่งก็คือ Eton College กับ Oxford นะครับที่เขาว่ากันว่าเข้ายากมากมันยากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าต้องไปฟังจากปากของไอติมภริษวัชรศิลป์จกศัพท์จากรายการ We Need to Talk Podcast ดำเนินรายการโดยโบสาวิตรีครับThere are two ways of entering Eton, right? One is you go through the normal route where you kind of, I don't know when you have to register, but then you take an exam at 11, then you take another exam at 13. ไอติมเริ่มโดยเล่าว่ามีวิธีเข้าโรงเรียนอีตัน2ทางนะครับ1ก็คือสอบเข้าปกติซึ่งก็จะมีการสอบ2ครั้งนะฮะครั้งหนึ่งสอบตอนอายุ11อีกครั้งหนึ่งสอบตอนอายุ13ซึ่งไอติมไม่ได้สอบแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วคือไม่ได้ตั้งใจจะเข้าที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าเรียนนานาชาติที่กรุงเทพก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว Now I didn't go through any of that because I had initially had no intention of going to Eton. I was studying at an international school which actually went on to Mohawk. So I could have stayed there for a long time, had good friends. ทีนี้ก็มาถึงอีกวิธีหนึ่งในการเข้าอีตันนะครับซึ่งก็คือการสอบชิงทุนในที่นี้คือทุนคิงนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับทุนนี้อยู่ไอติมก็เลยอธิบายให้ฟังว่าที่จริงทุนคิงที่ว่านี้คือคิงองค์ไหนกันแน่ The second way to enter Eton was to go through a scholarship called a King Scholarship, which by the way the King refers to King Henry VI of the UK, not any part of the royal Thai family. King Henry VI founded Eton College in 1440, initially as a school for underprivileged children. King ในที่นี้หมายถึงพระเจ้าเฮนรี่ที่6นะครับ The King refers to King Henry VI of the UK, not any part of the royal Thai family. ตัวทุน King นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ไทยของเราเลยนะครับ King Henry VI founded Eton College in 1440กษัตริย์เฮนรี่ที่6ทรงก่อตั้ง founded นะครับมาจาก verb to found F O U N D ช่อง2ของ found คือ founded นะครับอย่าสับสนกับ verb to find ที่แปลว่าหานะครับที่ช่อง2ของ find ก็คือ found นะครับ initially as a school for underprivileged children initially ก็คือแต่เดิมแต่แรกเริ่มนั้นนะครับ underprivileged childrenก็คือเด็กด้อยโอกาสนะครับ underprivileged ก็คือด้อยโอกาส And he gave a donation or endowment for 15 students per year to study at Eton with assistance on school fees. And he gave donation or endowment for 15 students per year. Donation ก็คือเงินบริจาคส่วน endowment ก็แปลว่าเงินบริจาคเหมือนกันนะครับ E N D O W M E N T endowmentก็แปลว่าเงินบริจาคผมก็เลยลองไปค้นอ่านดูนะครับก็พบว่า2คำนี้เหมือนจะเหมือนอีกแล้วนะครับไม่เหมือนกันซะทีเดียวอธิบายสั้นๆนะครับคือเงินบริจาคแบบ donation เนี่ยพอคุณ donate ไปเขาก็จะเอาไปใช้เลยแล้วก็อาจจะหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเงินประเภท endowment นะครับมักจะเป็นเงินบริจาคแบบ long term นะครับนั่นก็คือจะมีการเอาไป invest ไปลงทุนให้มันงอกงามขึ้นมาอีกทีนึงด้วยเพื่อให้กองทุนเงินบริจาคตรงเนี้ย
ออกดอกออกผลไปได้อีกนะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงวัตถุประสงค์ของการบริจาคไปได้ยาวๆครับงั้นก็อาจจะแปลได้ว่า endowment คือกองทุนการกุศลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต่างกันนิดนึงนะครับใครอยากจะเพิ่มเติมความหมายของ2คำนี้คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ The only condition is you have to fly there and take a 1-week long exam. So that's what I did when I was 13. ไอติมเล่าต่อครับว่าต้องบินไปสอบชิงทุนตอนอายุ13นะครับเป็น one week long exam เป็นการสอบที่กินเวลายาวนาน1สัปดาห์โบก็เลยถามว่าการสอบมีอะไรบ้าง What was the exam consist of? What did the exam consist of verb consist ตามด้วย preposition of แปลว่าประกอบด้วยนะครับ consist of แปลว่าประกอบด้วย consist นะครับเช่น Our team consists of 4 males and 3 females ก็คือทีมของเราประกอบด้วยผู้ชาย4คนผู้หญิง3คนนะครับหรือว่า Most dishes consist of meat and vegetable อาหารส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยเนื้อแล้วก็ผัก What did the exam consist of ก็คือการสอบประกอบไปด้วยอะไรบ้าง So it was multiple subjects. But the interesting thing was it tested potential and critical thinking rather than knowledge. If it tested knowledge, there's no way I would have been there because the curriculum was very different. So for starters, there were some subjects that I never studied, like French or Latin or classical Greek. So there's no way I could compete with the kids in the UK on that. multiple subjects ก็คือมีหลายวิชานะครับ multiple แปลว่าหลายๆนะครับไอติมบอกว่าข้อสอบชิงทุนของอีตันเนี่ยจะน่าสนใจตรงที่ it tested the potential and critical thinking rather than knowledge ก็คือข้อสอบจะทดสอบ potential ก็แปลว่าศักยภาพนะครับคือเขาจะดูแววครับว่าเราน่าจะเก่งเรื่องอะไรได้บ้างแล้วก็ critical thinking ก็คือการคิดเชิงวิพากษ์คำนี้บางทีจะมีคนแปลว่าการคิดแบบมีวิจารณญาณนะครับหรือว่าการคิดเชิงวิเคราะห์ But even on topics like maths and English and geography, it was more kind of critical thinking questions. And there were also exams that tested general thinking. It was called general paper. One of the questions I remember it was some kind of, they drew out this scenario where I think like two neighbors had a conflict. I think like one of the neighbors' trees like extended into the other guy's house. And then they said, imagine you were hired as a lawyer for one of the neighbors. Like how would you present your case to court? ไอติมเล่าว่าตัวอย่างข้อสอบอันนึงเนี่ยคือเขาจะสร้างสถานการณ์สมมุติขึ้นมาครับ Two neighbors had a conflict ก็คือข้อขัดแย้งนะครับ One of the neighbors' trees extended into the other guy's house เพื่อนบ้าน2คนทะเลาะกันเพราะว่ากิ่งไม้ของบ้านหนึ่งยื่นเข้าไปในอีกบ้านหนึ่งนะครับ Imagine you're hired as a lawyer for one of the neighbors. How would you present your case to court?ถ้าเกิดเขาให้เราเป็นทนายของบ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะเสนอคดีความจะว่าคดีของเราต่อศาลอย่างไร And of course, it's nothing to do with knowledge, right? Like no 13-year-old kid knows anything about the law. Yeah. But it just tested kind of how you would structure your thoughts. ซึ่งไม่มีเด็กอายุ13ที่ไหนจะรู้ข้อกฎหมายหรอกใช่ไหมครับ It has nothing to do with the knowledge have something to do with แปลว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับตรงข้าม have nothing to do with ก็คือไม่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ This has nothing to do with me ก็คือเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะเพราะฉะนั้น it has nothing to do with the knowledge ก็คือเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวเลยกับความรู้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะทดสอบความรู้ไม่ได้อยากจะรู้ว่าเด็กคนนี้ท่องจำอะไรใส่หัวมามากแค่ไหนแต่ว่าเขากำลังทดสอบวิธีคิดต่างหากครับ but it just tested how you structure your thoughtโบก็เลยถามต่อครับว่าจำได้ไหมว่าตอบไปว่ายังไง Do you remember your answer? Nope. Oh, I want to know. I think it was good enough. Let's do that. ไอติมก็ตอบว่าจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ก็น่าจะเป็นคำตอบที่โรงเรียนคิดว่า good enough ก็คือดีพอนะครับเขาก็เลยได้ทุนครับ This is another thing I'm grateful for as well. They didn't care too much that you had to do really well in all subjects. They just cared that you had potential in a few. อีกอย่างที่ไอติมรู้สึก grateful forก็คือรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ to be grateful for something ก็คือ they didn't care too much that you had to do really well in all subjects ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้สนใจมากมายว่าคะแนนรวมของเราต้องดีเลิศเลยนะครับ they just cared that you had potential in a field เขาแค่สนใจว่าเด็กคนนี้
จะเก่งในทางหนึ่งในสาขาหนึ่งได้หรือเปล่า So my scores on French was abysmal. My score on English was horrendous. So my scores on French was abysmal. My score in English was horrendous. สองคำนี้เป็น adjective ที่เอาจริงๆผมได้ยินอเมริกันใช้น้อยมากๆเลยนะแต่ว่าคนอังกฤษจะพูดบ่อยกว่านะครับก็คือคำว่า abysmal กับ horrendous abysmal สะกด A B Y S M A L นะครับ abysmal แปลว่า very bad แปลว่าแย่มากๆนะครับ horrendous horrendous H O R R E N horrend D O U S does horrendous ก็แปลว่า extremely bad extremely unpleasant สรุปว่าสองคำนี้คือแย่ในระดับสยดสยองนะครับไอติมเล่าต่อถึงความโหดของข้อสอบครับI mean, doing just a normal English paper is already difficult. Yeah. But the question I had was, here's a recipe for a certain type of food. Can you translate that recipe, which is modern English, into like old English? Oh my goodness. I was like, I barely understand modern English. คือสอบปกติก็ยากแต่แย่อยู่แล้วนะฮะแต่นี้เจอคำถามแบบเอาละนะนักเรียนต่อไปนี้คือสูตรอาหารซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษสมัยใหม่จงแปลสูตรดังกล่าวให้เป็นภาษาอังกฤษโบราณซะสิโอ้โหนี่คือแบบภาษาเจ้าอ่ะ Old English ในที่นี้ก็น่าจะประมาณภาษาแบบเชคสเปียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไอ้ติมก็ตบท้ายว่า I barely understand modern English I barely understand modern English barely คำนี้ดีนะฮะเป็น adverb แปลว่าแทบจะไม่ barely ไม่ได้แปลว่าอย่างหมีนะครับสะกดคือ B A R E L Y นะครับ barely แปลว่า only justแปลว่า almost not แปลว่า by the smallest amount I barely understand modern English ก็คือภาษาอังกฤษสมัยปัจจุบันยังแทบจะไม่เข้าใจเลยอย่าว่าแต่จะให้ไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษโบราณนะครับตัวอย่างการใช้ barely ก็คือ I cannot afford the trip to France with you guys I barely have enough money to buy food these days เฮ้ยไม่มีเงินไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยนะทุกวันนี้เงินจะซื้อข้าวกินยังแทบจะไม่มีเลยอ่ะคือแปลว่ามีนะแต่มีแทบจะไม่พอแทบจะเรียกว่าไม่มีอยู่แล้วนะฮะคือขาดไปอีกสัก5 บาทนี่ก็ซื้ออะไรกินไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือมีแบบ barely นะครับคำนี้ดีวันนี้เรามีศัพท์มาฝากกันทั้งหมด11คำมาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งพร้อมๆกับออกเสียงไปด้วยนะครับ initially แต่เดิมแต่แรกเริ่ม underprivileged ด้อยโอกาส donation เงินบริจาค endowment กองทุนการกุศล consist of ประกอบด้วย multiple หลายๆ critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์ have nothing to do with ไม่เกี่ยวกับอะไร abysmal แย่มากๆ horrendous เลวร้ายมากๆ barely แทบจะไม่และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม693คำและสำนวนครับคุณผู้ฟังครับการไปเรียนต่ออังกฤษเนี่ยนะก่อนอื่นถ้าเกิดตอนนี้กำลังอยากไปผมเชียร์เลยนะเชียร์เต็มที่การลงทุนกับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำเสมอครับมันจะเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ยืนยันได้เลยนะครับเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องภาษาเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับและมันสำคัญตรงนี้ฮะคือมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับเฉพาะคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยแบบมัธยมมหาลัย10 ปลาย 20 ต้นแล้วจบนะครับแต่มันควรเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องหยิบเติมใส่ตัวเราไปตลอดทั้งชีวิตเพราะว่าเราไม่ควรจะหยุดเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองถูกไหมฮะและนี่แหละก็คือหนึ่งในพันธกิจของ British Council เช่นกันนะครับก็คือการสร้างโอกาสให้คนทั่วโลกผ่านงานด้านการศึกษาภาษาอังกฤษ
แล้วก็ศิลปะด้วยนะครับสิ่งที่เขาเน้นมากๆคือเรื่องของ cultural relations คือการผสานการสร้างสัมพันธ์ระหว่างหลากหลายวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ educational opportunities คือโอกาสทางการศึกษาครับสิ่งที่ British Council พยายามมาโดยตลอดก็คือ changing lives by creating opportunities ช่วยสร้างโอกาสดีๆใหม่ๆนะครับเพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ building connections สร้างความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ engendering trust โอ้โหคำนี้ถึงกับต้องไปเปิดดิกเลยนะฮะคำนี้ดีนะเป็นศัพท์ใหม่สำหรับผมเหมือนกัน engender E-N-G-E-N-D-E-R engender แปลว่าก่อให้เกิดตรงนี้ก็คือก่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับต้องขอบคุณ British Council Thailand มากๆสำหรับการสนับสนุนคำนี้ดีพอดแคสต์เอพิโซดนี้นะครับผมบิ๊กบุญวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears